จะว่าตาย เราก็คือสั่งโดมให้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก ขอขมาขอยกองค์พ่อขอเปิดให้ตั้งใจตั้งฟังทุกคนนะเจ้าค่ะสาธุสวยมาก สีทองแบบว่าจึ้งมากอะบอกเลยเธอดูเฉพาะฐานค่ะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ไม่เห็นของจริงไงไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้อันนี้คือใช่เลยอันนี้ก็คือความยุติธรรมถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไงบ้างคะ น่าอลังการมากค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาวันนี้ให้พี่ๆที่เขามาส่งโดมของพระพิฆเนศเรานะคะ